วันนี้นะจะมาทดสอบเสียงกับกล้อง Action Cam รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นนะกับตัว DJI Osmo Action 3 และ GoPro Hero 11 นะดูสิว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราไป Vlog ข้างนอกโดยที่ไม่ใช้ไมค์เสริมเลยเป็นไมค์ built-in ของทั้ง 2 กล้องเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้เสียงข้างนอกนะก็จะมีเสียงรบกวนเยอะพอสมควรนะก็จะเป็นเสียงรถเสียงลมเสียงอะไรต่างๆเนาะก็จะมาทดสอบเสียงกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างทดสอบเสียงค่ะจากตัว Osmo Action 3 ค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4ทดสอบเสียงจากตัว GoPro Hero 11 ค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4